โอเคครับส่งงานซ่อมเจ้าตัว Army R17 นะครับมาด้วยอาการเฟรมแตกนะครับแล้วมันหลุดเข้าไปด้านในมันก็เลยเบียดแตกเข้าไปหมดตัวล็อกแตกนะครับแล้วก็ตัวเฟรมล็อกชุดลั่นไกแตกนะครับด้านในเห็นไหมมีรอยแตกเนื่องจากมันบางนะครับแล้วก็เลยทำให้แบริ่งแตกตามไปด้วยแล้วก็ห้องสูบมันไปเบียดสปริงด้วยนะครับเมื่อเพเยอมันไปเกี่ยวกันทำให้สปริงเสียหายนะครับผมอันนี้ก็เปลี่ยนเป็นเฟรมล่าง WE สีดำนะครับใช้ได้ปกติแล้วนะครับWE นี่หนาตึบนะครับทนแน่นอนนะครับผมก็ประมาณนี้เดี๋ยววันนี้จะส่งให้ครับผม